สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรอร่อยทานกันดีกว่าค่ะโดนัทค่ะโดนัทครีมสดนะคะราดด้วยแยมสตรอเบอรี่ค่ะที่เราทำเองคือแล้วแต่เราจะใส่ไส้อะไรก็ได้แต่มีนาบอกเลยว่าตัวเนี้ยอร่อยมากค่ะอยากกินเมื่อไหร่นะคะเสิร์ฟกับไส้ที่เราชอบได้เลยค่ะแล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยนะคะเลิศหรูดูดีมีชาติตระกูลและอย่างที่บอกค่ะมีอะไรในบ้านจับมาทำให้หมดลองทำดูนะคะสูตรเนี้ยเป็นที่ชอบของเด็กๆแน่นอนนะคะหน้าตาน่ากินดูดีและทำง่ายไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มจากนมอุ่นนะคะครึ่งถ้วยตวงน้ำตาลทรายวันนี้ใช้ช้อนตวงอันนี้นะใช้ช้อนธรรมดาก็ได้ค่ะน้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เราจะใส่ยีสต์ค่ะยีสต์เนี่ย2 ช้อนชาเหมือนเดิมยีสต์เนี่ยนะคะใช้เป็น Active Dry Yeast นะคะใครจะใช้เป็น Instant ก็ได้มีนาใส่ไป2 ช้อนชานะคะใครจะใส่เป็น1 ช้อนชาก็ได้มันต่างกันตรงที่ว่าขนมปังเขาจะขึ้นช้าหรือขึ้นเร็วเท่านั้นเองมันชินไงใส่ไปรอดคนค่ะคนทุกอย่างให้แบบเข้ากันใครจะรอพลูฟยีสต์ก่อนก็ได้นะพลูฟยีสต์ก็คือรอให้ยีสต์เขาทำงานก่อนแต่ว่ามีนาไม่ได้รอเนาะคนใช้เป็นยีสต์หวานก็ได้นะคะเพราะวันนี้เราจะทำขนมปังที่มีรสหวานในตัวหรือว่าใครไม่มีใช้เป็นแบบธรรมดาก็ได้คนให้ยีสต์กับน้ำตาลเนี่ยเขาค่อนข้างละลายกระเด็นชัดมาชัดมีนามองไม่ค่อยเห็นเรื่องของเรื่องอะเสร็จแล้วเราจะใส่แป้งลงไปเลยค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ชั่งไว้ให้เกลือค่ะเกลือเนี่ยใส่ไป1 ช้อนชาก็คนค่ะคนให้เขาหมดผงแป้งเนาะเอามานวดกับโต๊ะค่ะโรยแป้งนิดนึงเพราะว่าเดย์เขามีแป้งของเขาอยู่แล้วไงเราจะนวดนะคะเนี่ยแป้งเขาจะค่อนข้างไม่เปียกเลยแหละนวดง่ายเนี่ยพอนวดจนแบบแป้งเขาแบบหมดผงแป้งใช่ไหมซึ่งมันก็ยังไม่หมดหรอกมันมีอยู่ที่โต๊ะอยู่ปาดปาดให้แผ่มันออกค่ะแล้วก็ใส่เนยอุณหภูมิห้องลงไปไม่ใช่เนยละลายนะเนยมีนาใช้เนยจืดถ้าใครจะใช้เนยเค็มนะคะตัดเกลือทิ้งไปเลยนี่เนยใช้35 กรัมค่ะแล้วก็เอามานวดให้เนยกับแป้งเข้ากันเท่านั้นเองแรกๆก็จะแยะนิดนึงแต่ว่ามันไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันได้มันนวดง่ายหิวข้าวทุกคนได้ยินเสียงมีนาท้องร้องไหมอะนี่นะคะเราก็จะนวดไปแบบนี้เนี่ยเขาจะนวดง่ายแล้วค่ะเขาจะไม่นวดยากแล้วนวดให้แป้งกับเนยหายไปเป็นเนื้อเดียวกันนะคะมีนาก็นวดจนแบบเขาเนียนขนาดนี้ค่ะแค่นี้ก็พอคือไม่ต้องเนียนมากอะค่ะจริงๆแล้วเราใส่ไข่ได้นะไข่เบอร์2 1 ฟองนะคะแต่ว่าสูตรเนี้ยมีนาไม่ใส่ถ้าใส่ไข่เพิ่มแป้งไปอีกประมาณ2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็น2 เท่าเลยค่ะอาจจะแค่ครึ่งชั่วโมงวันนี้อากาศร้อนเนาะอันนี้สิ่งสำคัญต้องพักแป้งนะจ๊ะพักแป้งมีนาจะไปทำกับข้าวค่ะขอทำกับข้าวก่อนระหว่างพักแป้งเป็นชื่อนั่นเยอะ
เท่านี้แหละเดี๋ยวตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะให้เนื้อเขาเปื่อยแล้วค่อยใส่เกลือแล้วก็หุงข้าวสาลีกับเนยเท่านั้นเองเอาไปเรื่อยๆจนน้องเปื่อยแป้งขึ้นนะคะแต่ว่าแป้งจะขึ้นช้าเพราะว่ามันมีส่วนผสมของเนยค่ะแป้งก็จะขึ้นช้านิดนึงเราจะแบ่งแป้งนะคะเอาเป็นกี่ก้อนดี8 ก้อนแล้วกันเนาะจะได้ยินเสียงเด็กด้วยบ้านเป็นกลมๆค่ะพลาสติกเนี่ยแหละค่ะครอบเอาไว้แบบนี้พักก่อนรอบนึงนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าประมาณ20 นาทีให้เขาขึ้นเท่าตัวหนึ่งเรามาตั้งน้ำมันทอดโดนัทกันดีกว่าเนี่ยตั้งค่ะไฟอ่อนนะคะให้เขาแบบร้อนหน่อยๆแล้วเราจะทอดด้วยไฟอ่อนเขาก็จะขึ้นมาในระดับนี้เราก็จะเอานิ้วมือกดคนนิดนึงแล้วก็ค่อยๆจับเขาขึ้นมาค่ะเสร็จแล้วเราจะคว่ำหน้าทอดแบบนี้ปะเนี่ยค่ะเราจะคว่ำหน้าทอดอย่างนี้น้ำมันไม่ต้องร้อนค่ะอ้าวก้นก็เปิดเอางี้แหละนี่มีนาทอดกับกระทะคือโดนัทเขาไม่ลอยไงอย่างที่บอกครั้งแรกพอโดนัทเขาไม่ลอยใช่ไหมคะเขาก็ปาดลงไปกับเขาเรียกว่าอะไรเขาก็กดลงไปกันไอตัวกระทะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเปลี่ยนมาทอดกับหม้อแทนน้ำมันใช้น้ำมันปาล์มนะคะหรือใช้น้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันพืชมีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวันนี่นะคะเราก็กลับทีละด้านนะให้เขาเหลืองทีละด้านแล้วเราก็กลับข้อดีของการทอดในหม้อหรือน้ำมันเยอะๆเขาจะมีขอบขาวเพิ่มสุดๆเนี่ยเพราะว่าแป้งเขาลอยค่ะพอแป้งเขาลอยอย่างเงี้ยมันก็จะดูดีชอบอ่ะเขาก็จะเหลืองเป็นด้านๆไปค่ะมาทำพุดดิ้งตรงกลางกันค่ะนมค่ะใส่ไปนะ2 ถ้วยตวงอุ๊บไม่เต็มไม่เป็นไรค่ะน้ำตาลอยู่ที่ว่าอยากได้หวานขนาดไหนทำเสร็จแล้วชิมเอานะคะมีนาใส่ไป3 ช้อนโต๊ะเนาะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ2 ช้อนโต๊ะแป้งข้าวโพดสีขาวมีนาทำแข็งหน่อยนะบอกเลยว่ามีนาจะทำแข็งนิดนึงเพราะว่าเขาจะได้ไม่เหลวไม่ละลายแป้งข้าวโพด2 ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันคนแป้งให้ละลายก่อนนะคะเราตั้งไฟค่ะไฟกลางค่ะคนจนเขาขึ้นเป็นรอยตะก้อจนนมเดือดอ่ะเห็นไหมตอนนี้ใส่วานิลาน้ำลงไปได้เลยนะคะหรือว่าวานิลาผงก็ได้นะเห็นไหมพอเขาเริ่มเหนืดอย่างนี้นี่มีความเหนืดแบบนี้นี่เห็นไหมคะเขาจะหนืดของเขานี่แหละไม่ต้องเป็นรอยตะก้อหรอกพอหนืดนะมีนาจะใส่ช็อกโกแลตสีขาวค่ะนี่ใส่ขนาดไหนก็ได้จะไม่ใส่ก็ได้มีนาจะใส่เพราะว่ามีนาจะเคลียร์ค่ะจะเคลียร์ช็อกโกแลตคนจนช็อกโกแลตละลายนี่แหละค่ะไว้ช็อกโกแลตก็ได้ช็อกโกแลตนมก็ได้มีนาจะบอกว่าอะไรดีมันจะเพิ่มความมีมิติของตัวไส้มันจะเพิ่มความหรูหราขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่ไปหมดเลยมีนาจะล้างกระป๋องล้างอับคนค่ะ
คนให้มันละลายเท่านั้นเองเสร็จแล้วเนี่ยชิมได้นะคือชิมแบบว่าให้รสชาติเขาแบบหวานน้อยไปไหมหวานมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยใส่เนยสดรสจืดไปนิดนึงค่ะไป1 ช้อนชา1 ช้อนชาเพื่อที่จะทำให้ตัวพุดดิ้งเนี่ยมีความเงาขึ้นใครไม่มีไม่ต้องใส่ใครไม่ชอบกลิ่นเนยไม่ต้องใส่จ้ะมีนาไม่ได้ใส่วานิลานะเพราะมีนาใส่ช็อกโกแลตไปแล้วมีนาขี้เกียจไปหยิบเนี่ยเห็นไหมบอกเลยนะตัวนี้ถ้าใครตีวิปปิ้งครีมนะคะที่มันเป็นครีมอ่ะพอเขาเย็นแล้วนะเอาวิปปิ้งครีมอะค่ะมาผสมลงไปมันก็จะเป็นพุดดิ้งครีมสดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะแค่นี้เองต่อกันนะคะเนี่ยพอเขาเย็นแล้วบีนาก็จะปั่นใช้ตะกร้อมือก็ได้ค่ะปั่นลูกชายชิมแล้วค่ะลูกชายบอกว่าแม่ใส่วิปปิ้งครีมให้หนูนิดนึงหนูอยากได้เนื้อครีมคือตัวเนี้ยใช้แบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะใส่วิปปิ้งครีมลงไปก็ได้ค่ะจะใช้วิปผงก็ได้นะใส่ประมาณ50 ml นี่เห็นไหมคะเนื้อเขาจะเนียนขอชิมขออนุญาตนะใช้นิ้วอร่อยอ่ะอร่อยเลยมีนาจะบอกว่าใส่วิปปิ้งครีมนะคะแล้วก็ใส่นมข้นไปอีกนิดนึงนะมีนาไม่มีนมข้นอันนี้บอกทริคนะใส่วิปปิ้งครีมไป50 ml ใส่นมข้นนะคะไปอีกประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะรสชาติจะนัวมากเสร็จแล้วพอเราจะเสิร์ฟนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดนี่เป็นไงเนื้อในก็นุ่มอยู่นะเราก็จะมีแยมค่ะแยมสตรอเบอรี่มันจะมีอยู่อันนึงอ่ะมีนาดูมาเขาก็ทำน่าทานดีเราก็เลยเอามาปรับสูตรให้มันเข้ากันกับเรานะคะเนี่ยค่ะแยมสตรอเบอรี่หม้อหุงข้าวนะคะที่มีนาทำเอาไว้แค่นี้เองแล้วก็วางไว้แบบนี้โรยเยอะๆแบบนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะสวยเก๋ไม่ซ้ำใครนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วยนะคะใครอยากส่งกันบ้านไปส่งได้ที่เพจนะคะ